สวัสดีครับวันนี้ RPM Car Wash ครับมาขอนำเสนอครับรถเคลือบแก้วครับชุด Nano ครับตัวคิวบอลล่าสุดครับตัวนี้เป็นรถ Land Cruiser ครับผม V8 ตัวใหญ่มากคันนี้ใช้งานไปแล้วประมาณ2ปีนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะทำงานนานพอสมควรแต่รถใหญ่ๆเงี้ยฮะทำงานดีแล้วก็ได้ผลออกมาได้น่าพอใจครับความเงาโอ้โหวันนี้วันจันทร์นะครับผมรถติดนิดนึงนะฮะก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากครับที่สละเวลานะครับมีค่าของท่านฮะเคลือบแก้วกับทางเราครับ RPM Car Wash ครับผมเรามาดูกันรอบๆครับผมว่าความเงาของรถคันนี้เป็นยังไงนะฮะก็วันนี้ RPM Car Wash ครับขอนำเสนอความสวยงามของรถครับผม Land Cruiser ตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะฮะนี่เห็นนะครับเราจะเห็นว่าเงาเป็นกระจกเลยฮะสีดำสนิทเลยฮะRPM Car Wash ครับขอนำเสนอความสวยงามของรถคันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ